อาจจะมีผู้คนอีกร้อยพันบอกรักเธอไม่ต่างกับฉันและเหตุผลที่ให้ก็คล้ายกันแล้วมันจะต่างกับฉันตรงไหนเพราะด้วยข้อจำกัดของภาษาอาจบั่นทอนว่าจะสื่อสารใจแม้ถ้อยคำอาจคล้ายในความหมายแต่ความจริงใจไม่ใกล้เคียงเลยไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจไม่เคย